สวัสดีครับทุกท่านได้เวลากลับเข้าสู่โปรเจกต์ Green Hope กันอีกครั้งเหมือนเช่นเคยนะครับวิดีโอเมื่อคราวก่อนเนี่ยผมก็ได้ทำในส่วนที่เป็นสนามกีฬาสไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ในแม่น้ำและใกล้กับสะพานขึงพร้อมกับมีอาคารจอดรถที่เคยได้ทำกันไปแล้วนะแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยังขาดหายไปและมันสำคัญมากๆก็คือที่พักที่ตอนนี้ยังไม่มีเอามาไว้รองรับผู้คนที่เข้ามาเที่ยวหรืออีเวนต์ในเมืองเลยนะโดยเฉพาะสนามกีฬาเนี่ยเรื่องที่พักนี่สำคัญมากๆเลยนะและในวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาสร้างในส่วนนี้กันนะครับโดยพื้นที่ที่ผมได้เลือกก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำและเป็นพื้นที่ต่อเนื่องจากสนามกีฬาซึ่งจะใกล้กับตัวสถานีรถไฟเมโทรด้วยเช่นกันนะตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่ส่วนของอาคารหลักที่เป็นโรงแรมกันก่อนนะครับโดยจะเป็นการวางฐานหลักของตัวอาคารกันก่อนตัวแอสเซทที่ใช้จะเป็น National Theatre of Cuba จาก Global ก็นำมาดัดแปลงเป็น Procedural Objects และวางตัว Object และมีการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆให้เป็นลักษณะแบบนี้นะลืมบอกไปว่าพื้นที่ในจุดนี้เนี่ยผมจะอิงมาจาก River Casino จากเมืองพิตสเบิร์กนะครับแต่ในวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้ทำตามเหมือนในต้นแบบนะคือสถานที่จริงเนี่ยมันจะเป็นคาสิโนแต่ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็นการทำโรงแรมแทนนะครับส่วนอาคารก็จะมีการใช้งานจริงอยู่แค่1อาคารเท่านั้นนะก็จะหันออกข้างแบบนี้เลยอ็อบเจกต์อาคารที่แปลงเป็น PO แล้วเนี่ยผมก็จะทำการ Copy ไว้หลายๆอันไว้เพื่อเชื่อมต่อหรือตกแต่งรอบๆอาคารไปนะโดยจะแยกชิ้นส่วนของใครของมันไปเลยแล้วเอามารวมกันที่หลังเพื่อให้มันง่ายต่อการจัดการนะและถ้าตกแต่งตรงไหนไม่ถูกใจเนี่ยก็สามารถแก้ไขหรือเอาออกได้ง่ายขึ้นนะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแก้พวกตัว Mesh ของ Object ที่แปลงไปนะการปรับแต่งพวก Object ที่ทำอยู่ก็จะใช้วิธีการ Distort และปรับตัว Object ให้เข้ากันกับส่วนที่ทำอยู่นะอย่างเช่นผมต้องการหดอาคารทั้งหมดก็จะใช้วิธีนี้หรือถ้าต้องการปรับทีละส่วนผมก็จะเข้าไปที่ในส่วนของโหมด Customization แทนนะครับจากนั้นจะเป็นการทำถนนรอบๆตัวอาคารพร้อมกับลานจอดรถชั้นล่างก่อนตรงนี้จะไม่ได้รองรับความจุเยอะเท่าไหร่นะตัว Asset และตัวถนน Parking Lot ก็จะใช้เป็นของ Hockenheim นะครับมาขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการทำส่วนบนที่จะเป็นส่วนห้องพักของตัวอาคารหลักกันตัวแอสเซทที่ใช้จะเป็นโฮเทลโกลานีของ Global เหมือนเช่นเคยนะแต่ส่วนของด้านบนอันนี้ผมแปลงเป็น PO และเปลี่ยนสีของอาคารด้วยนะเพราะถ้าไม่แปลงเนี่ยตัวพื้นที่มากับตัวอาคารก็จะถูกดันขึ้นไปด้วยแล้วก็จะไปกระทบกับพวกพร็อพส่วนอื่นๆอีกนะเดี๋ยวขี้เกียจแก้ใหม่แล้วก็จะปิดท้ายอาคารกระจกใสและทำประตูส่วนนี้เพื่อกำหนดให้เป็นทางเข้าของอาคารด้วยจะมีปรับแก้ไขออบเจกต์ให้พอดีนะมาที่ส่วนของทางเข้าก็จะมีใส่เกาะกลางตรงนี้ด้วยโดยพื้นที่นี้จะถูกยกขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยแต่มันจะมีทำทางลงไว้ด้วยก็จะทำไว้2แบบเลยคือจะมีทั้งแบบปกติและสโลปลงมาสำหรับคนพิการด้วยนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นทำแลบการตกแต่งพื้นที่นะก็จะมีใส่พวกผนังปิดส่วนพื้นที่ต่างระดับบวกกับหลังคาครอบทางลงแล้วก็ต้นไม้ด้วยนะครับและเดี๋ยวกลับมาเจอกันในส่วนถัดไปนะครับ
มาส่วนถัดไปผมก็จะมาทำส่วนของทางเดินชั้นบนกันต่อนะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ทางฝั่งถนนก็จะเป็นการทำเชื่อมต่อกับถนนตรงๆเหมือนกับที่เคยทำใน EP ที่แล้วนะก็จะเป็นทางเดินในส่วนของสนามโดยตรงที่ทำอยู่เนี่ยก็จะอยู่ต่างระดับเยอะอยู่พอสมควรเลยการเชื่อมต่อกับถนนก็มีจำกัดเพราะตัว Asset เองก็มีข้อจำกัดด้วยเหมือนกันอันนี้หมายถึง Asset Path ทางเดินที่เป็นของ DLC Plaza นะเวลาต่อแล้วโหนดใกล้กันมากๆเข้าเนี่ยตัว Segment ของตัว Path เนี่ยจะแสดงผิดเพี้ยนไปแล้วอาจจะมีผลกับตัวคนที่มาใช้งานด้วยนะครับส่วน Asset อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ Network ก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า Asset ตัวนั้นจะมีข้อจำกัดแบบไหนก็ขึ้นอยู่แต่ละตัวเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีทำทางเดินไว้อีกทางหนึ่งด้วยแต่จะเป็นแบบหลอกๆนะไว้สำหรับเข้าอาคารตรงๆเลยตรงนี้จะมีปรับพวกโหนดนิดๆหน่อยๆเพราะพื้นที่ก็จะมีลักษณะสโลปลงไปด้านล่างด้วยต่อจากนี้ก็จะเป็น time lapse นะจะเป็นการตกแต่งส่วนที่เหลือก็จะมีใส่พวกพร็อพอยู่ด้านล่างแล้วก็ตกแต่งถนนด้วยนะครับมาต่อกันที่ส่วนถัดไปกันนะครับก็จะเป็นการทำทางเดินลงมาที่พื้นที่ริมน้ำที่อยู่ด้านล่างในส่วนนี้เองจะมีทางเดินแบบยกระดับที่เชื่อมไปยังอาคารจอดรถที่อยู่ทางด้านซ้ายมือและตัวโรงแรมที่จะอยู่ทางด้านขวามือตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับคือตรงส่วนที่เป็นทางลงมาเนี่ยผมต้องการทำเป็นส่วนเล็กๆที่อยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะคือจะมีความคล้ายๆกับ EP ที่แล้วเลยที่จะเป็นลานที่ติดกับแม่น้ำแอสเซทที่ใช้ก็จะเหมือนกับที่เคยทำนะจะเป็นพาร์ทของ DLC Plaza นะครับรู้สึกว่า Asset DLC นี้เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยจะไม่ใช่แค่พาร์ทแบบที่เคยทำในแมปวานิลาคือมันเอามาทำเป็นลานด้านหน้าอาคารได้แบบโดยไม่ต้องใช้ดีแคลเหมือนที่ผมเคยทำมานะมันเอามาปรับได้หลายแบบมากๆแล้วถ้ายิ่งพื้นที่ชันเนี่ยก็เอามาดัดแปลงโดยใส่ Prop Step ตรงส่วนกลางของพาร์ทโดยใช้ Intersection Marking Tool ด้วยก็ได้เพราะให้ความรู้สึกเหมือนทำบันไดเลยและจะเป็นการย่นเวลาทำด้วยแทนที่จะใส่พร็อพแบบปกติแต่ถ้าใช้มากก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวติดโหนดลิมิตอีกโหนดลิมิตในที่นี้หมายถึงใช้แอสเซทที่เป็นแบบเน็ตเวิร์กนะก็จะนับรวมกับพวกแอสเซทถนนนะส่วนพร็อพก็แยกต่างหากเลยจะคนละส่วนกับเน็ตเวิร์กนะครับ
ส่วนที่เหลือก็จะไม่มีอะไรมากนะมีทำถนนเข้าไปในอาคารจอดรถแล้วก็มีใส่พวกมาร์กิ้งให้กับถนนก็จะเป็นพวกเส้นจราจรนี่แหละแล้วก็จะทำทางเดินเชื่อมกับอาคารด้วยนะครับระหว่างนี้จะเป็นทำแลบการตกแต่งพื้นที่นะและหลังๆก็จะมีตกแต่งพวกอาคารจอดรถนี่แหละก็จะคล้ายๆกับที่ผมเคยทำมาแต่เปลี่ยนรูปแบบจากอาคารปกติแก้ให้มันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวกลับมาต่อในส่วนสุดท้ายนะครับมาที่ส่วนสุดท้ายของพื้นที่ที่จะทำในวันนี้กันนะส่วนนี้เองจะเป็นท่าเทียบพร้อมกับทางเดินริมแม่น้ำนะครับโดยจะมีทางเชื่อมจากด้านบนลงมาในพื้นที่ส่วนท่าเทียบที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับตัวไอเซตที่ใช้จะเป็น City Quay Y จาก CCP Bridges and Pier ของ Amesto นะพร้อมกับติดตั้งราวกันตกไว้โดยอันที่ใส่กับท่าเทียบเนี่ยอันนี้ก็จะมาจาก Railway Decorative Network ของLonic City 9 และอันที่เป็นทางเดินริมแม่น้ำก็จะเป็น Vanilla Fence ของ Manu Ramos นะครับที่เหลือจะเป็นการใส่ต้นไม้ต่างๆเพื่อเพิ่มความร่มรื่นแล้วก็เป็นอันเสร็จในส่วนนี้นะครับ
แล้วนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่ได้ทำไปในวันนี้นะครับส่วนบิลต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะส่วนถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับบ๊ายบาย